우리 동영상으로 예배드리는 분들과 함께 오늘은 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. ทุกท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะยืนยันความเชื่อด้วยกันในพระธรรมมัทธิวบทที่16ข้อ16ร่วมกันนะครับว่า 시몬 베드로가 대답하여 이르되 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니이다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 ขอให้ 바랍니다. เราอวยพรคนข้างๆของเราครับ 하나님께서 당신에게 최고의 지식을 พระเจ้า 주셨습니다. ทรงมอบความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้แก่ท่าน 하나님이 주셨습니다. 받으시기 พระเจ้า 바랍니다. ให้แล้วขอให้เรารับนะครับ 최고의 지식이 어떤 지식이냐? 그리스도를 아는 지식입니다. อะไรคือความรู้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดครับคือการที่เรารู้จักกับพระคริสต์ครับ 그리스도를 아는 지식이 어떤 지식이냐? ความรู้ที่รู้จักพระคริสต์นั้นเป็นความรู้แบบไหน 그 그리스도께서 죄와 영생에서 죄를 해방시켜 주시고 우리에게 영생을 주셨다는 คือ 겁니다. การที่พระคริสต์นั้นทรงให้เราหลุดพ้นออกมาจากความบาปและให้เราได้เข้ามาอยู่ในชีวิตนิรันดร์ครับ 그 사실을 고백할 수 있는 은혜를 주신 거예요. แล้วพระองค์ทรงมอบพระคุณที่ให้เราสามารถสารภาพในความจริงนี้ได้ 근데 은혜만 주신 게 아니라 และพระองค์ไม่ได้เพียงแค่ให้พระคุณแก่เราครับ 이제 그 은혜를 주시고 우리에게 그것을 선택할 수 있는 기회를 주신 거예요. พระองค์ทรงมอบพระคุณให้แก่เราและให้โอกาสที่เราจะได้เลือกด้วย 무슨 기회냐? โอกาสแบบไหนครับ 로마 황제가 진짜 주냐? 이 땅에 예수로 오신 그 그리스도가 진짜 주냐? 이걸 선택하려는 거예요. ว่ากษัตริย์ฟาโรห์จักรพรรดิโรมเป็นองค์เจ้านาย หรือพระเยซูผู้ทรงไม่มีอะไรเลยในด้านเนื้อหนังเป็นนาย 로마 황제는 당시에 모든 힘과 권력, 인기, 명예를 다 가진 거예요. จักรพรรดิโรมเป็นผู้ที่มีถือครองทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเงินทองและอำนาจ 그에 비하면 예수는 목수의 아들로 아주 보잘것없이 허름하게 온 사람이 예수예요. แต่ถ้าเทียบกันพระเยซูเป็นเพียงแค่ลูกของช่างไม้คนหนึ่งครับที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลย 그 선택할 수 있는 기회를 주신 และ 겁니다. พระองค์ทรงมอบโอกาสให้เราเลือกครับ 선택하는 자에게 주신 것이 뭐냐? แล้วอะไรคือสิ่งที่พระองค์ทรงมอบให้แก่ผู้ที่เลือก 그게 바로 내 반석 위에 내 교회를 세우고 นั่นคือเราจะสร้างคริสตจักรของเราบนศิลานี้ 음부의 건세가 너를 이기지 못할 것이며 แล้วอำนาจแห่งความมืดจะมีชัยชนะเหนือท่านไม่ได้ 네가 땅에서 매면 하늘에서도 매고 땅에서 풀면 하늘에서도 풀리라는 สิ่ง 말씀이에요. ใดที่กล่าวห้ามในโลกก็จะถูกกล่าวห้ามในแผ่นดินสวรรค์สิ่งใดถูกกล่าวอนุญาตในโลกก็จะถูกอนุญาตในแผ่นดินสวรรค์เช่นกัน 고백을 넘어 여러분들의 선택할 때 주시는 복입니다. นี่คือพระพรที่พระองค์จะทรงมอบให้โดยที่เราไปสู่อีกขั้นหนึ่งหลังจากสารภาพแล้วเราเลือกครับ 그래서 이 사실을 오늘 말씀을 통해서 확인하면요. ถ้าเรายืนยันพระวจนะเหล่านี้ความจริงในเรื่องเราเหล่านี้โดยผ่านพระวจนะในวันนี้นะครับ 오늘 저와 여러분들이 26장 1절에서부터 11절까지만 보셨는데요. วันนี้เราอ่านไปถึงแค่ข้อ11นะครับ 1절에서 11절이 아니라 1절에서 33절까지의 모든 26장의 내용을 가지고 오늘 이삭의 복이라는 제목의 말씀으로 말씀을 나누도록 แต่ 하겠습니다. วันนี้เราจะแบ่งปันโดยผ่านหัวข้อพระพรของอีสากโดยบทที่26ทั้งบทนะครับ 1장부터 31절부터 33절 다 읽다 보면 여러분들이 주무실 것 같아요. เพราะกลัวว่าถ้าอ่านจนถึงข้อที่33จะมีบางท่านหลับไปได้ 그래서 11절까지만 본 ก็เลย 겁니다. อ่านถึงแค่ข้อ11นะครับ 그러나 여러분들이 예배에 나오실 때는 항상 그 장을 전부 읽고 나오시기 แต่ 바랍니다. ทุกท่านเมื่อทุกท่านมายืนอยู่ต่อหน้าการนมัสการแล้วขอให้เราอ่านมาก่อนทั้งบทล่วงหน้านะครับ 그래서 우리가 서론적으로 먼저 좀 생각할 부분이요. งั้นในบทนำครับสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องมาคำนึงถึงด้วยกัน 우리의 인생 속에 영원히 남을 것이 뭐겠습니까? อะไรคือสิ่งที่จะหลงเหลืออยู่ในชีวิตของเราท่ามกลางนิรันดร์ครับ 여러분 우리의 인생을 끝내고 났을 때요. ทุกท่านครับในตอนที่ชีวิตเราจบลง 그리고 영원히요 남을 것은 사랑밖에 แล้ว 없습니다. สิ่งที่จะหลงเหลือจนถึงนิรันดร์นั้นมีเพียงแค่อย่างเดียวครับนั่นคือความรัก 성경은 그래서 얘기를 하는 พระ 겁니다. คัมภีร์จึงพูดแบบนี้ครับ 믿음, 소망, 사랑 그 중에 제일은 사랑이라. ความเชื่อความหวังและความรักแต่สิ่งที่เป็นที่หนึ่งนั้นคือความรัก 전도서를 기록한 솔로몬은 그렇게 말씀을 แม้กระ 했습니다. ทั่งปัญญาจารย์ที่โซโลมอนเขียนนะครับโซโลมอนได้พูดแบบนี้ครับ 사실은 믿음도 헛되다 그랬어요. เอาเข้าจริงๆความเชื่อก็เปล่าประโยชน์ 그것은 전제 조건이 뭐냐? 사랑이 있어야 되는 거예요. แต่เงื่อนไขคือต้องมีความรักความเชื่อถึงจะเปล่าประโยชน์ 우리의 믿음은 우리를 사랑하신 하나님을 믿는 믿음이거든요. ความเชื่อของเราคืออะไรครับความเชื่อของเราคือเราเชื่อในพระเจ้าผู้ทรงรักเรา 내가 하나님을 사랑할 때 그 믿음조차도 헛된 겁니다. ในตอนเมื่อเรามีความรักที่พระเจ้าทรงมอบให้จริง ๆ แล้วเรารักพระเจ้าความเชื่อถึงจะเปล่าประโยชน์ครับ 근데 그 사실은 누구나 다 알지만 ความจริงในเรื่องนี้ใครก็รู้
우리가 좀 더 세밀하게 말씀을 แต่ 드리면요. ถ้าเราดูลงรายละเอียดมากขึ้นนะครับ 사랑인데 어떤 사랑이냐? ความรักใช่ครับความรักแต่เป็นความรักแบบไหน 하나님 사랑, 이웃 사랑, 내 자신을 향한 사랑이에요. รักพระเจ้ารักเพื่อนบ้านและรักตนเองครับ 그럼 하나님을 사랑한다는 증거가 뭐냐? งั้นอะไรคือหลักฐานที่บ่งบอกว่าเรานั้นรักพระเจ้า 하나님이 우리를 사랑하고 우리가 하나님을 사랑한 증거가 바로 예배입니다. และอะไรคือหลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงรักเรา นั่นคือการนมัสการครับ 저와 여러분들이 전에 예배 드리는 자가 아니었어요. ทุกท่านครับก่อนหน้านี้เราเป็นผู้ที่ไม่ได้นมัสการ 설령 태어나면서부터 예배를 드렸다고 해도 정말 예배를 알고 예배를 드렸냐 이겁니다. ถึงแม้ว่าจะบอกอาจจะมีบางท่านบอกว่าเราเกิดมาเราก็นมัสการพระเจ้าแล้ว แต่เรารู้ถึงความหมายในการนมัสการจริง ๆ และถวายเหรอครับ 전에는 우리가 예배를 모르는 우상 가운데 있었던 우상을 섬기는 자리에 있었던 자들이에요. เมื่อก่อนเราเป็นผู้ที่อยู่ในที่ที่นมัสการรูปเคารพที่ไม่รู้จักถึงการนมัสการ 근데 어느 날 우리가 예배의 자리에 온 겁니다. แต่อยู่มาวันหนึ่งเราได้ถูกย้ายมาอยู่ในที่ที่นมัสการพระเจ้าครับ 그 사실이 뭐냐? 구원받았다는 และ 증거예요. ความจริงในเรื่องนี้หลักฐานที่บ่งบอกในความจริงในเรื่องนี้คืออะไรคือการที่เราได้รับความรอดครับ 그 구원 속에 있는 것이 뭐냐? 영생입니다. และสิ่งที่อยู่ในความรอดนั้นคืออะไรนั่นคือชีวิตนิรันดร์ครับ 그 영생을 가지고 우리가 예배 앞에 나온 거예요. เราถือของชีวิตนิรันดร์นี้มายืนอยู่ต่อหน้าการนมัสการ 그 예배 속에서 여러분들이 받은 영생을 확인하는 겁니다. นั่นหมายความว่าในการนมัสการเรายืนยันในชีวิตนิรันดร์ที่เราได้รับผ่านความรอดครับ 그래서 여러분 하나님을 사랑하고 하나님의 사랑을 받고 하나님을 사랑하는 증거가 예배라는 사실을 ทุกท่านครับขอให้เรายืนยันถึงความเป็นจริงครับว่า การที่พระเจ้าทรงรักเราและเรารักพระเจ้านั้น 그 사실을 믿고 승리하시는 여러분이 되시길 바랍니다. คือการนมัสการและขอให้เราเชื่อในความจริงนี้และมีชัยชนะในการนมัสการในวันนี้ครับ 둘째는요 이웃 사랑이에요. ในอย่างที่สองครับคือรักเพื่อนบ้านครับ 하나님의 사랑을 받고 하나님을 사랑한다는 증거가 뭐냐? 이웃을 사랑하는 거예요. หลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงรักเราและเรารักพระเจ้านั่นคือการที่เรารักเพื่อนบ้านครับ 내 수준, 내 한계를 뛰어넘어서 하나님의 을 사랑하는 그 사랑으로 이웃을 사랑하는 거예요. เราก้าวข้ามตัวเราก้าวข้ามกำลังของเรา โดยความรักที่พระเจ้ามีให้แก่เราครับ เราจะสามารถรักเพื่อนบ้านได้ 아무 관계 없는 이웃을 เพื่อนบ้านที่ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเรา 내 몸처럼 사랑할 수 있는 방법이 뭐냐? รักพวกเขาเหมือนกับเป็นตัวเราเอง เรารักได้ยังไงครับ 하나님의 사랑의 증거인 예배에 승리하는 거예요. นั่นคือการที่เรามีชัยชนะในการนมัสการที่เป็นหลักฐานแห่งความรักของพระเจ้าครับ 그래서 내 이웃을 사랑한다는 것을 한마디로 한 단어로 얘기하면 뭐냐? งั้นถ้าเราพูดคำว่ารักเพื่อนบ้านเป็นคำเดียวจะกลายเป็นอะไรทราบไหมครับ 그게 여러분 사역입니다. นั่นคือพันธกิจครับ 사역은 나로부터 시작하는 것이 아니라 하나님이 내게 맡겨 주신 พัน 거예요. ธกิจไม่ใช่สิ่งที่เริ่มต้นจากตัวเราแต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบฝากไว้แก่เรา 이 사역은 하나님과 동역하는 일이에요. พันธกิจนั้นคือการที่เราเดินทางร่วมการงานนี้ร่วมกับพระเจ้าครับ 하나님이 우리가 하나님을 사랑하심을 믿고 하나님이 우리에게 맡기신 것이 사역이에요. พันธกิจคือเรารักพระเจ้าและพระเจ้าทรงมอบฝากสิ่งนั้นไว้แก่เรานั่นคือภารกิจครับ 이 사역은 다른 말로 얘기하면 뭡니까? 관계 회복이에요. พันธกิจนะครับถ้าเราพูดเป็นอีกคำหนึ่งมันคือการลื้อฟื้นความสัมพันธ์ครับ 여러분 세계에서 가장 좋다고 하는 하버드 대학 있죠? ทุกท่านครับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่โลกยอมรับว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลก 그 하버드 대학에서요. ในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ 하버드 대학을 졸업한 졸업생들 724명을 75년간 추적 조사를 했어요. เขาทำการวิจัยและไปตามหานักศึกษาที่จบมา 724 คนตลอด 25 ปีที่ผ่านมา 제10하비 75 ปีที่ผ่านมา 75년을 추적을 한 결과가 어떻게 나왔냐? ไปตามหาดูร่องรอยชีวิตของเขานะครับ 그 724명 중에는요. ใน 724 คนนะครับ 재벌도 있고 아주 유명한 정치인도 있고 교수도 있고 많이 있었어요. มีทั้งเศรษฐีมีทั้งนักการเมืองมีทั้งคนร่ำรวยมีเต็มไปหมดครับ 근데 그 중에는 노숙자도 있었어요. แต่ในนั้นมีคนไร้บ้านด้วยครับ 근데 그들을 추적 조사한 이유가 뭐냐? แล้วเหตุผลที่เขาไปทำวิจัยเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ 무엇이 사람으로 하여금 행복할 수 있게 있는 거냐는 걸 추적한 거예요. เขากำลังตามหาครับว่าอะไรคือสิ่งที่ปัจจัยที่ทำให้มนุษย์มีความสุข 근데 그들이 갖고 있는 성공, ความสำเร็จที่พวกเขามี 출세, 인기, 명예 이것이 행복의 조건이 아니었다는 ชื่อ 거예요. เสียงและอำนาจ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปัจจัยในความสุขของมนุษย์ครับ 그래서 그들을 통해서 얻은 결론이 และ 뭐였냐? ผลลัพธ์ที่เกิดจากการวิจัยนี้คืออะไรทราบไหมครับ 사람과의 연결 관계예요. มันคือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ครับ
사람과 연결이 되지 않은 사람은 아무리 많은 것을 가졌어도 무엇을 했느냐? 외로움을 탔다는 거예요. ผู้คนที่ไม่มีความเชื่อมโยงในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันระหว่างมนุษย์ท้ายที่สุดมนุษย์คนนั้นจะโดดเดี่ยวครับ 여러분 경험해 보신 분들은 아시겠지만 남자들이 가장 힘들고 외롭다고 할 때 뭐에 가장 먼저 의지를 하느냐? 담배에 의지를 합니다. ทุกท่านครับทุกท่านบางท่านอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ ในเวลาที่ผู้ชายนะครับรู้สึกเหนื่อยหรือยากลำบากเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะพึ่งพาคือบุหรี่ครับ 하루에 담배 한 갑을 피우면 몸에 해롭다 그래요. เขาพูดกันแบบนี้นะครับว่าวันหนึ่งดูดสูบทั้งหมด1ซองเนี่ยมันจะไม่ดีต่อร่างกาย 근데 외로움 속으로 들어가면 그 해로움이 어느 정도냐? 그 담배 한 갑보다도 더 해롭다고 얘기를 แต่ 합니다. ก็จะมีพูดกันอีกครับว่าความโดดเดี่ยวให้ผลกระทบที่ไม่ดีต่อร่างกายมากกว่าบุหรี่1ซอง 그러니까 하버드 대학을 졸업해서 출세한 사람도 또 때로는 출세하지 못하고 낙심해서 좌절한 사람도 공통적인 것은 뭐냐? 외롭다는 거예요. หมายความว่าถึงแม้ว่าจะจบมหาวิทยาลัยที่ดีอย่างฮาร์วาร์ดนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะชีวิตจะรุ่งเรืองหรือไม่รุ่งเรืองก็ตามท้ายที่สุดแล้วเขายังคงมีความโดดเดี่ยวอยู่ในใจครับ 출세한 것이 힘들고 출세하지 못한 것이 힘든 것이 아니라 외로운 것이 힘들다는 มัน 거예요. ไม่ได้ลำบากเพราะเขารุ่งหรือไม่รุ่งแต่มันลำบากเพราะเขาโดดเดี่ยวครับ 여러분 그래서 그게 뭐냐? 관계입니다. เพราะฉะนั้นทุกท่านครับนี่คือความสัมพันธ์ครับ 하나님께서 하나님을 사랑하고 내 이웃을 내 몸과 같이 사랑하라고 하신 말씀의 이유가 여기에 있는 เหตุผ 거예요. ลที่พระเจ้าตรัสว่าจงรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เหตุผลมันอยู่ตรงนี้ครับ 내 이웃을 사랑하는 건 결국은 자기 자신을 사랑하는 เพ 겁니다. ราะท้ายที่สุดแล้วการที่เรารักเพื่อนบ้าน นั่นคือการที่เรารักตัวเราเองครับ 그래서 여러분 자신을 사랑할 수 있는 게 뭐냐? เพราะฉะนั้นการที่เราสามารถรักตัวเราเองได้คืออะไร 하나님의 사랑과 이웃 사랑을 알고 나서 자신을 사랑하는 그것이 바로 믿음이에요. 믿음. การรักตัวเองโดยผ่านการที่เรารู้จักถึงความรักของพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านได้ สิ่งนี้จะปรากฏออกมาเป็นความเชื่อครับ 나로부터 시작된 믿음이 아니라 ไม่ใช่ความเชื่อที่เริ่มต้นมาจากตัวเรา 하나님의 사랑으로부터 시작된 믿음이 แต่เป็นความเชื่อที่เริ่มต้นมาจากความรักของพระเจ้า 나를 넘어 이웃을 사랑하는 거예요. มันจะก้าวข้ามตัวเราและรักเพื่อนบ้านได้ครับ 하나님으로부터 시작된 그 사랑이 ความรักที่เริ่มต้นมาจากพระเจ้า 이웃의 사랑을 통해서 나 자신을 더욱 깊게 사랑하게 되는 거예요. เชื่อมโยงไปสู่ความรักเพื่อนบ้าน มันจะกลายเป็นเราจะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นครับ 이 사실 속에서 오늘 본문의 내용의 말씀을 가지고 간략하게 말씀을 드리면 ท่ามกลางความจริงในเรื่องเราเหล่านี้นะครับเราจะแบ่งปันพระวจนะโดยผ่านข้อพระวจนะหลักในวันนี้ 오늘 제목대로 이삭의 복입니다. ตามหัวข้อเลยครับพระพรของอิสอัค 그 이삭의 복이 어떤 복이냐? พระพรของอิสอัคนั้นเป็นพระพรแบบไหน 아브라함으로부터 그 아브라함의 아들이라는 뜻으로 받은 복이에요. เป็นพระพรจากการที่เขาเป็นลูกของอับราฮัมครับ 그 복이 아브라함부터 전달됐다는 이야기입니다. แล้วมันหมายความว่ายังไง หมายความว่าเป็นพระพรที่เขาได้รับสืบทอดมาจากอับราฮัม 그 복이 어떤 복이냐? เป็นพระพรแบบไหนครับ 언약의 아들, 약속의 아들로서 받은 복이에요. เป็นลูกแห่งพันธสัญญา เป็นลูกแห่งพระวจนะคำ 그 이삭의 복은요, 다른 자녀들과 다른 아들들과 구별된 복을 받은 거예요. และลูกแห่งพันธสัญญานี้ของอิสอัคนะครับเป็นพระพรที่แตกต่างจากลูกคนอื่น 여러분 성경에서 이삭을 얘기할 때 특징이 있습니다. ๆ ทุกท่านครับเวลาพระคัมภีร์พูดถึงอิสอัคนะครับจะมีเอกลักษณ์อยู่ 이삭을 표현할 때요, ในตอนที่พูดถึงอิสอัคนะครับ 약속의 자녀라는 그 표현과 함께 독자 이삭이라고 표현을 해요. แน่นอนครับว่าจะพูดว่าเป็นลูกแห่งพันธสัญญา แต่ในเวลาเดียวกันก็จะพูดว่าบุตรผู้เดียวด้วยเช่นกัน 우린 지금까지 말씀을 계속 이어서 보고 왔지만 이스마엘도 있고 그 아버지 아브라함의 후처 속에서 난 자식들도 있었어요. แล้วโดยผ่านพระวจนะที่เราฟังมาโดยตลอดเรารู้ใช่ไหมครับว่ามีทั้งอิชมาเอลแล้วก็มีทั้งลูกอีกหลายคน 근데도 불구하고 성경은 이삭을 독자 이삭으로 แต่ 표현합니다. ถึงจะเป็นแบบนั้นพระคัมภีร์ก็ยังคงพูดว่าอิสอัคเป็นบุตรคนเดียวครับ 다른 자녀들과 구별됐다는 หมายความ 거죠. ว่าเป็นบุตรที่แตกต่างจากลูกคนอื่น 그래서 그 독자 이삭은 누구를 의미하는 거냐? ๆแล้วอิสอัคที่เป็นลูกคนเดียวนั้นเล็งให้เห็นถึงใคร 우리가 예수님을 표현할 때 독생자라고 표현하잖아요. เวลาเราพูดถึงพระเยซูเราจะบอกว่าพระบุตรองค์เดียวใช่ไหมครับ 독자 이삭은 곧 오실 독생자 예수를 의미하는 นั่น 거예요. หมายความว่าอิสอัคนั้นมีเล็งให้เห็นถึงพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าครับ 근데 그 언약의 복과 함께 아브라함의 복을 받은
사람이 이삭이라 했어요. งั้นอิสากเป็นคนที่ได้รับพระพรแห่งพันธสัญญาของการเป็นลูกแห่งพันธสัญญา และในเวลาเดียวกันเขาเป็นผู้ที่ได้รับพระพรของอับราฮัมด้วยครับ 아브라함의 받은 복이 뭐냐? แล้วอะไรคือพระพรที่อับราฮัมได้รับ 한마디로 얘기하면 하나님의 말씀을 지키고 순종한 거예요. ถ้าพูดเป็นคำเดียวนะครับคือการที่เขาเชื่อฟังและรักษาพระวจนะคำของพระเจ้า 오늘 본문 5절에는 뭐라고 기록이 되어 있느냐? ในข้อที่ 5 ในวันนี้นะครับเขียนบันทึกไว้ว่าอย่างไรครับ 명령과 계명과 율법과 법도를 다 지켰다 그랬어요. เขาเป็นคนที่รักษาคำกำชับคำบัญชากฎเกณฑ์และธรรมบัญญัติของเรา 창세기 22장에 아브라함이 비로소 이삭을 바치면서 하나님 앞에 믿음을 드렸는데요. แน่นอนครับว่าอับราฮัมได้ถวายความเชื่อแก่พระเจ้าโดยผ่านบทที่ 22 ที่ถวายอิสอัค 그 이전까지 하나님의 말씀과 계명과 명령을 법도를 정말 지켰느냐? 사실은 안 지켰어요. แล้วชีวิตของอับราฮัมก่อนที่จะถวายอิสอัคชีวิตของเขาได้ทำการรักษาคำบัญชากฎเกณฑ์และธรรมบัญญัติของพระเจ้าไหมครับ จริง ๆ แล้วไม่นะครับ 마지막 22장까지도 하나님의 은혜로 말미암아 그렇게 된 เอา 거지요. เข้าจริง ๆ ในบทที่ 22 เขาสามารถถวายอิสอัคได้ก็เพราะพระคุณของพระเจ้า 사실은 하나님이 힘을 주고 은혜를 줘서 아브라함이 약속을 지키게 하신 건데 หมายความว่าพระเจ้าทรงให้พระคุณให้กำลังเพื่อที่จะให้อับราฮัมสามารถรักษาสิ่งเหล่านี้ได้ 하나님은 마치 그 약속을 아브라함이 지킨 것처럼 인정해주고 แต่พระเจ้ากลับยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่อับราฮัมทำได้ 그렇게 표현을 하시는 거예요. และพระองค์ทรงตรัสแบบนี้อยู่ 그래서 우리 자식들을 가진 부모들은 조금 이해가 될 พ่อ 겁니다. แม่ที่มีลูกน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ครับ 비록 우리 자식이 부족해도 ถึงแม้ว่าลูกเราจะขาดส่วนแค่ไหน 다른 사람들한테 얘기할 때는 เวลาพูดกับคนอื่นนะครับ 자랑이 아니라 그가 잘한 것처럼 그렇게 이야기를 해주는 거지요. ไม่ได้ทำดีจริง ๆ แต่พูดว่าลูกเราทำดีอยู่ 이런 아브라함으로부터 물려받은 복이에요. นั่นหมายความว่านี่คือพระพรที่อิสอัคได้รับโดยผ่านอับราฮัมครับ 흔히들 어른들 중에 그런 얘기를 하는 사람들이 มี 있습니다. ผู้ใหญ่บางท่านพูดกันแบบนี้ครับ 내 인생은 내 인생이고 자식은 자식의 인생이지 이렇게 이야기를 하는 사람들이 있어요. ที่พูดกันแบบนี้ครับว่าชีวิตเราก็ชีวิตเราชีวิตลูกก็คือชีวิตลูก 근데 그건 맞는데 틀리거든요. มันถูกนะครับแต่ก็ผิดด้วย 자식들의 삶은요, 자식들의 삶이 ชี 아니에요. วิตของลูกไม่ใช่ชีวิตของลูกนะครับ 부모로부터 물려받은 เป็น 삶이에요. ชีวิตที่ได้รับสืบทอดมาจากพ่อแม่ต่างหาก 원튼 원하지 않든 자식은 부모의 영향을 받게끔 돼 있습니다. ถึงแม้ว่าจะต้องการหรือไม่ต้องการก็ตามลูกนั้นจะได้รับอิทธิพลจากพ่อแม่โดยตรงครับ 근데 이 이삭은 어떤 복을 แล้ว 받았느냐? อิสอัคคือผู้ที่ได้รับพระพรแบบไหน 아브라함의 믿음을 통해서도 복을 받았지만 아브라함의 불신앙을 통해서도 복을 받았어요. เขาเป็นผู้ที่ได้รับพระพรจากความเชื่อของอับราฮัมและในเวลาเดียวกันเขาเป็นผู้ที่ได้รับพระพรจากการไม่เชื่อของอับราฮัมด้วยครับ 여러분들이 오늘 본문 1절에서부터 11절까지의 말씀을 보시면서 뭐 느낀 게 있을 겁니다. วันนี้ในตอนที่เราอ่านพระวจนะคำไปตั้งแต่ข้อที่1ถึง11นะครับมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ทุกท่านรู้สึกเหมือนกัน 이삭에 대한 말씀을 보면서 이거 아브라함 얘기 아닌가 이런 생각이 들 거예요. อ่านพระธรรมเกี่ยวกับอิสอัคอยู่แต่เราจะรู้สึกเหมือนว่ามันคือฉากเดียวกันกับอับราฮัมเลย 그 아브라함이 불신앙했던 것을 이삭이 똑같이 불신앙한 거죠. อับราฮัมที่ไม่เชื่ออิสอัคก็ทำเหมือนกันเลยครับ 그 흉년이 들어오니까 เมื่อกันดารอาหารมาถึง 아브라함은 애국으로 피신을 했어요. อับราฮัมหนีไปอียิปต์ครับ 근데 이삭은 똑같이 가나안 땅을 벗어나서 그랄 지방으로 가서 거기에 거주를 했어요. แต่อิสอัคนั้นเมื่อกันดารอาหารมาถึงเขาไปสู่เกลาครับ 똑같이 아브라함도 아내 사라를 누이라 그랬는데 이삭도 똑같이 아내 리브가를 누이라고 했어요. แล้วอับราฮัมบอกว่าภรรยาของเขาคือน้องสาวอิสอัคก็ทำเหมือนกันครับว่าภรรยาของเขาเป็นน้องสาว 안 닮아야 될 것을 닮은 거예요. ไอสิ่งที่ไม่ต้องเหมือนกันก็ได้แต่กลับเหมือนกัน 안 해야 될 것을 한 거예요. สิ่งที่ไม่ต้องทำก็ได้แต่กลับทำเหมือนกัน 그건 하고 싶어서가 아니라 สิ่งนี้มันไม่ใช่เพราะว่าเขาอยากจะทำแบบนั้น 부모의 얼굴을 닮고 싶지 않아도 닮은 것처럼 เหมือนกับที่เราหน้าตาเหมือนพ่อแม่โดยที่เราไม่ได้ต้องการแบบนั้น 그 부모의 삶이 우리 자식의 삶이 되는 ชี 겁니다. วิตของพ่อแม่กลายเป็นชีวิตของลูกเช่นกันครับ 근데 그럼에도 불구하고 แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น 이삭은요, อิสอัคนะครับ 그걸 전부 합력해서 선을 이뤄서 복을 받은 거예요. ได้รับพระพรโดยทุกสิ่งทุกอย่างนำไปสู่การก่อผลดีครับ 그 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานในเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหมครับ 11절부터 나오는 농사를 통해서 100배의 복을 받은 겁니다. เขาได้รับพระพร100 เท่าครับโดยผ่านการทำเกษตรในบทหลังจากข้อที่11เป็นต้นไป 100배의 축복을 받았다는 건 การที่ได้รับพระพร100 เท่านะครับ 숫자가 중요한 게 아니지요. มันไม่ได้สำคัญที่ตัวเลขครับ 엄청난 축복을 받았다는 มัน 거지요. เป็นการบ่งบอกว่าเขาได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่มาก 그런데요, 이
아브라함과 이삭과 야곱에 대해 어떤 공통적인 내용이 있느냐? แต่ทุกท่านครับมันมีเนื้อหาที่เหมือนกันในช่วงชีวิตของอับราฮัมอิสากและยาโคบนะครับ 아브라함이 75세 때에 흉년이 왔거든요. ในตอนอับราฮัมอายุ 75 ปีนะครับการดานอาหารได้เกิดขึ้น 하나님으로부터 부름을 75세 때에 받았는데 부름 받자마자 흉년이 왔어요. เขาได้รับการทรงเรียกตอนอายุ 75 แต่เมื่อเขาได้รับการทรงเรียกปุ๊บการดานอาหารเข้ามาทันที 그래서 애굽으로 เขา 피신했죠. ก็เลยหนีไปอียิปต์ 근데 100년이 지난 아브라함이 175세에 죽고 난 후에 이삭의 때에 또 흉년이 온 거예요. และหลังจากนั้นอีก100 ปีเมื่ออับราฮัมเสียชีวิตในตอนอายุ 175 การดานอาหารได้เกิดขึ้นอีกรอบครับ 그 100년 주기로 흉년이 와서 หมายความว่าการดานอาหารเกิดขึ้นทุกๆ100 ปีครับ 아버지와 아들이 똑같은 행동을 한 거예요. แล้วพ่อกับลูกทำตัวเหมือนกัน 근데 그것도 이삭의 때를 지나서요. แล้วผ่านช่วงของอิสากไปครับ 나중에 야곱 얘기할 때 말씀드리겠지만 เดี๋ยวจะไปพูดต่อในช่วงที่พูดถึงยาโคบนะครับ 100년이 지난 그때에 또 이 가나안 땅에 흉년이 와가지고 야곱이 아들 요셉을 만날 겸 그 흉년을 피해서 또 애굽으로 갑니다. และหลังจากนั้นผ่านไปอีก100 ปีครับยาโคบไปสู่อียิปต์เพื่อที่จะไปพบกับลูกชายของเขาอย่างโยเซฟ 그래서 이 100년 단위로 흉년이 들어왔고 แล้วการดานอาหารก็เกิดขึ้นทุกๆ100 ปีครับ 근데 그 흉년이 왔을 때 아브라함과 이삭은 똑같은 행동을 했지만 แต่อับราฮัมและอิสากทุกๆ ครั้งที่เขาเจอการดานอาหารเขาทำตัวเหมือนกัน 믿음의 조상이요 그 언약의 자녀인 아브라함과 이삭도 그 상황에서는 불신앙했거든요. บรรพบุรุษแห่งความเชื่ออย่างอับราฮัมและลูกแห่งพันธสัญญาอย่างอิสากเมื่อเจอกับการดานอาหารก็อยู่ในการไม่เชื่อฟังเหมือนกัน 근데 우리가 잘 알고 있는 야곱은 또 의외예요. แต่ยาโคบที่เรารู้จักครับกับทำอีกแบบหนึ่ง 그 야곱은 ยาโคบนะครับ 아브라함과 이삭은 애굽과 그랄로 갈 때 기도를 안 했는데 야곱은 애굽 가기 전에 먼저 기도를 한 거예요. อับราฮัมและอิสากเวลาหนีออกจากการดานอาหารเขาไม่เคยอธิษฐานนะครับแต่ยาโคบทำตัวแตกต่างครับเขาอธิษฐานก่อนที่จะออกไป 그리고 그 힘으로 가서 แล้วไปด้วยกำลังนั้น 바로 왕을 축복기도 해준 แล้วไป 겁니다. ถึงต่อหน้ากษัตริย์ฟาโรห์เขาอธิษฐานอวยพรฟาโรห์ครับ 그러니까 한 사람이 모든 걸 다 가진 건 없어요. หมายความว่าไม่มีใครที่ถือครองทุกสิ่งครับ 그러니까 아브라함과 이삭이 갖고 있는 장점이 있고 หมายความว่าอับราฮัมและอิสากก็มีจุดเด่นของเขา 야곱만이 또 갖고 있는 장점이 있다는 แล้ว 사실입니다. ก็จะมีจุดเด่นของยาโคบเพียงแค่ลำพังเช่นกัน 그러면서 우리가 이삭의 행적을 보면요. แล้วถ้าเราดูร่องรอยชีวิตของอิสากนะครับ 또 특별한 것이 뭐냐? อะไรคือสิ่งที่พิเศษสำหรับเขา 이삭의 행적에서 보면요. ร่องรอยชีวิตของอิสากนะครับ 우리 창세기 12장부터 25장까지가 아브라함에 대했던 거예요. ตั้งแต่บทที่ 12 ถึงบทที่ 25 เป็นเรื่องราวของอับราฮัมครับ 근데 오늘 본문 한 장이 바로 이삭에 대한 내용입니다. แล้วร่องรอยชีวิตของอิสากมีเพียงแค่บทนี้บทเดียวครับบทที่ 26 그 27장부터 35장까지는 야곱에 대한 และ 이야기예요. ตั้งแต่บทที่ 27 จนถึง 35 เป็นเรื่องราวของยาโคบครับ 37장부터 50장까지는 요셉에 대한 และตั้ง 이야기예요. แต่บทที่ 37 จนถึง 50 เป็นเรื่องของโยเซฟครับ 그러니까 아브라함과 야곱과 요셉에 대해서는 10장이 넘는데 หมายความว่าอับราฮัมยาโคบและโยเซฟเนี่ยเรื่องราวเกิน 10 บท 이삭에 대한 내용은 단 한 แต่ 장이에요. เรื่องอิสากมีแค่บทเดียวครับ 그 얘기는 뭐지요? หมายความว่ายังไง 다 똑같이 복을 받았는데 หมายความว่าทั้ง 4 คนนี้ได้รับพระพรเหมือนกัน 아브라함과 야곱과 요셉은 고통을 받으면서 복을 받았는데 อับราฮัมยาโคบและโยเซฟได้รับพระพรโดยผ่านความทนทุกข์ 이삭은 아주 순탄한 복을 받았다는 거예요. แต่อิสากได้รับพระพรที่เรียบง่ายครับ 그 복이 어떤 복이냐? 위로부터 받은 และ 복이에요. เป็นพระพรแบบไหนเป็นพระพรที่มาจากเบื้องบนครับ 그런 복을 성경은 뭐라고 얘기하느냐? และพระพรนี้พระคัมภีร์พูดว่าอะไรทราบไหมครับ 신명기 28장 6절에 보면 들어와도 복을 받고 나가도 복을 받는다는 ใน 거예요. เฉลยธรรมบัญญัติกล่าวแบบนี้ครับออกไปก็เป็นพรเข้ามาก็เป็นพร 이삭도 실수하고 실패했어요. เอาเข้าจริงๆอิสากก็ผิดพลาดแล้วก็ล้มเหลวเหมือนกันนะครับ 때로는 실족했고 ในบางครั้งก็สะดุดด้วย 더 나아가서 이삭은요. 나중에 가면 실명까지 거의 실명 단계까지 갔어요. แล้วในตอนที่เขาชราแล้วเขาแทบจะตาบอดด้วยซ้ำครับ 그럼에도 불구하고 이삭의 인생은 완전히 승리한 삶이요. 복받은 삶이에요. แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นทั้งชีวิตของอิสากจึงเป็นชีวิตที่มีชัยชนะและเป็นชีวิตที่ได้รับพระพรครับ 다른 말로 하면 고통과 고난 받은 것이 없어서 기록한 것이 없을 만큼 복된 삶을 살았다는 ถ้าพูด 겁니다. ง่ายๆชีวิตของเขาเป็นพระพรจนถึงขนาดที่
ไม่มีอะไรต้องเขียนเพิ่มเพราะไม่มีความทนทุกข์และความเจ็บปวด 그러면서 이삭이 받은 대표적인 복이 어떤 복이냐? 부엘세바의 복이에요. และพระพรที่เป็นตัวแทนที่บ่งบอกให้เห็นถึงอิสอัคนะครับคือพระพรแห่งเบเอร์เชบาครับ 그 부엘세바라는 뜻은 맹세의 우물이라고 말씀드렸죠. ความหมายคืออะไรเหมือนกับที่เคยบอกไปนะครับว่าเป็นบ่อน้ำแห่งคำปฏิญาณ 그 맹세의 우물을 통해서 받은 복이 크다는 겁니다. แล้วพระพรที่เขาได้รับโดยผ่านบ่อน้ำนั้นยิ่งใหญ่ครับ 여러분 그때 당시 아브라함과 이삭 그 당시에는요 ในยุคสมัยของอับราฮัมและอิสอัค 가장 큰 힘이 어디서부터 나왔느냐? กำลังที่ใหญ่ที่สุดมาจากไหนรู้ไหมครับ 자식이에요. ลูกครับ 우물이에요. จากบ่อน้ำครับ 가축이에요. แล้วก็ปศุสัตว์ครับ 자식을 얼마나 많이 뒀느냐? เขามีลูกมากแค่ไหน 우물을 얼마나 많이 갖고 있느냐? เขามีบ่อน้ำเยอะแค่ไหน 가축을 많이 갖고 있느냐가 곧 부의 상징이에요. และสัตว์เลี้ยงมีเยอะแค่ไหน สิ่งเหล่านี้เป็นการตัวบ่งบอกถึงความมั่นคงครับ 그 이삭은 당시에 모든 우물을 이삭이 다 가질 정도로 복을 받은 거예요. แล้วอิสอัคได้รับพระพรถึงขนาดที่ว่าทุกบ่อน้ำเป็นของเขาครับ 그 이삭이 복의 시작이 어떻게 됐느냐? และจุดเริ่มต้นของพระพรนี้เริ่มต้นจากอะไร 단을 쌓은 거예요. สร้างแท่นบูชาครับ 그리고 여호와의 이름을 부른 และ 거예요. นมัสการออกพระนามพระยาเวห์ครับ 이삭이 어떤 능력으로 그런 복을 받은 것이 아니라 เขาไม่ได้รับพระพรนี้โดยผ่านความสามารถของเขา 하나님 앞에 예배했고 แต่เขานมัสการต่อหน้าพระเจ้า 그 하나님 여호와의 이름을 부른 거예요. และออกพระนามของพระยาเวห์ครับ 어떤 이름을 부른 거냐? และออกพระนามแบบไหน 그 여호와 하나님이 나의 하나님이라는 거예요. ว่าพระเจ้าพระยาเวห์นั้นเป็นพระเจ้าของฉัน 그 여호와 하나님이 나의 아버지라는 และพระยา 거예요. เวห์นั้นเป็นพระบิดาของฉันครับ 그러면서 이삭이 한 것이 뭐냐? แล้วสิ่งที่อิสอัคทำคืออะไร 자기 홀로 하나님과의 시간을 가진 거예요. เขามีเวลาที่อยู่กับพระเจ้าเพียงลำพังครับ 여러분이 진짜 하나님이 여러분의 하나님이 맞고 여러분의 하나님이 여러분의 아버지가 맞다면 ทุกท่านครับถ้าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเรา และพระเจ้าทรงเป็นพระบิดาของเราจริง 당연히 여러분 하나님과의 홀로의 시간을 갖지 ๆ 않겠어요? งั้นเราก็จะต้องมีเวลาเพียงลำพังระหว่างเรากับพระเจ้าตัวต่อตัวถูกไหมครับ 나 혼자만의 하나님과의 시간이 없다. ถ้าเราไม่มีเวลาที่เราอยู่ต่อตัวกับพระเจ้า 아직 하나님이 여러분들의 하나님이 된 것이 เอา 아닙니다. เข้าจริงๆ แสดงว่าพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าของฉันครับ 나의 하나님이 됐다는 증거가 나와 하나님과의 홀로의 시간이 있는 거요. 하나님과의 홀로의 시간이 있을 때 하나님이 나의 하나님, 나의 아버지가 되는 거예요. ในตอนที่เรามีเวลาตัวต่อตัวกับพระเจ้าส่วนตัวเพียงลำพังระหว่างเรากับพระเจ้าจริงๆ พระเจ้าจึงจะเป็นพระเจ้าของฉันและเป็นพระบิดาของฉันครับ 그런 삶은 어떤 삶을 살게 แล้ว 되느냐? ชีวิตนั้นจะเป็นชีวิตแบบไหน 그 제단 옆에다 성막을 치게 돼 เขา 있어요. จะตั้ง 장막을 치게 돼 있어요. ข้างแท่นบูชาครับ 여러분 출애굽할 때 이스라엘 백성들이요. ทุกท่านครับตอนที่ชนชาติอิสราเอลอพยพออกจากอียิปต์ 12지파가 나눠 가지고 가나안 땅을 갈 때 어떤 행렬로 갔느냐? แยกเป็น 12 เผ่าและทำการเดินทางและเดินทางยังไงครับ 성막을 중심으로 ศูนย์กลางอยู่ที่เต็นท์พับพา 그 12지파가 나눠서 같이 간 거예요. และ 12 เผ่าเดินทางร่วมกัน 그 삶이 어떤 삶이냐? 성막을 중심으로 한 장막의 삶이었다는 거예요. และชีวิตนั้นเป็นชีวิตแบบไหนเป็นชีวิตของเต็นท์ที่พักที่มีศูนย์กลางอยู่ที่เต็นท์พับพาครับ 그때 하나님은 그 이스라엘의 백성들을 강약길을 인도하신 และ 거예요. ตอนนั้นแหละที่พระเจ้าทรงนำคนอิสราเอลไปสู่ถิ่นทุรกันดาร 저봐 여러분들의 삶이 어떤 삶이 และ 되느냐? ชีวิตของเราล่ะครับต้องเป็นยังไง 예배의 삶이 돼야 되고 ขอให้เป็นชีวิตในการนมัสการครับ 여호와의 이름을 부르는 삶이 ข 돼야 อให้เป็น 되고 ชีวิตที่ออกพระนามของพระยาเวห์ครับ 그 성막 곧 교회 중심으로 사는 삶이 되면 된다는 และ 겁니다. ขอให้ชีวิตของเราศูนย์กลางอยู่ที่คริสตจักรครับ 그때요 ในตอนนั้นครับ 나의 연약함이 강함으로 나타나는 ควา 거예요. มอ่อนแอของเราจะปรากฏออกมาเป็นความแข็งแกร่ง 여러분 저와 여러분들은 연약하기 때문에 하나님 앞에 나온 ทุก 거예요. ท่านครับเรามายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าเพราะเราอ่อนแอครับ 몸이 아픈 사람이 병원에 가는 คน 겁니다. ที่ป่วยถึงจะไปหาหมอครับ 몸이 아프지 않은 사람은 괜히 왜 병원에 가겠어요? คนที่ไม่ป่วยจะไปโรงพยาบาลเพื่ออะไรครับ 이유는 하나 있겠죠. 성경 공부하라고. เหตุผลอาจจะมีอย่างหนึ่งครับไปสอนพระคัมภีร์โอเค 그렇지 않고 병원에 가는 건 몸이 아프기 때문에 가는 นอก 겁니다. เหนือจากนั้นไปโรงพยาบาลเพราะว่าป่วย 마찬가지로 저와 여러분들이 몸이 아프고 연약하기 때문에 하나님 앞에 나온 거예요. เช่นกันครับเพราะเราอ่อนแอเพราะเราเจ็บป่วยเราจึงมายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 그럼 세상의 사람들은 안 아픕니까? งั้นคนในโลกไม่ป่วยแล้วครับ 세상의 사람들은 안 힘듭니까? หรือคนในโลกไม่ลำบากเลยครับ 우리와 마찬가지로 세상의 사람들도 힘들고 아파요. คนในโลกใบนี้ก็เหมือนกับเราครับอ่อนแอและเจ็บป่วย 근데 그들은 예배의 자리에 나온 것이 แต่ 아니라 เขาไม่ได้มายืนอยู่ในการนมัสการ 그들이 찾고자 하는 길로 간 เขา 거예요. ตามหาทางของเขาเอง 지금 모든 사람이 아프고 모든 사람이 힘든 ทุก 거예요. ท่านครับมนุษย์ทุกคนป่วยมนุษย์ทุกคนเหนื่อยครับ 그래서 그
제단 옆에 성막을 칠 때 เพราะฉะนั้นในตอนที่ตั้งเต็นท์ข้างแท่นบูชานี้ 비로소 어떤 일이 일어나느냐. จะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ 그동안은 많은 우물을 파면 주변의 사람들이 아비멜렉 왕이나 그 주변 사람들이 와가지고 시기 질투해가지고 쫓아내고 했어요. ก่อนหน้านี้อิสากขุดบ่อน้ำที่ไหนก็จะมีคนฟิลิสเตียหรือกษัตริย์อาบิเมเลกมาอิจฉาแล้วก็แย่งไป 근데 그럴 때마다 아브라함이요, 이삭이요, และทุกๆ ครั้งที่เป็นแบบนี้นะครับอิสาก 아버지 아브라함한테 배운 게 있어요. มีสิ่งที่เขาเรียนรู้จากอับราฮัมครับ 양보한 거예요. คือการโอเคยอมให้เขา 롯한테 양보하고 ยอมให้โลด 사라에게 양보하고 ยอมให้ซารา 그 배운 대로 이삭도 모든 걸 다 양보한 และ 거예요. อิสากก็ยอมทุกอย่างให้กับคนเหล่านี้ครับ 그랬더니 결국엔 어떤 우물을 แล้ว 얻었느냐? ท้ายที่สุดแล้วเขาได้รับบ่อน้ำแบบไหน 샘의 근원을 얻은 거예요. ได้เป็นแหล่งกำเนิดของน้ำครับ 그래서 아브라함이 처음 우물을 팠다면 เพราะฉะนั้นถ้าอับราฮัมเป็นคนขุดบ่อนี้เป็นคนแรก 이삭은 다시 찾아가가지고 그 메꿔진 그 우물을 다시 파서 그 우물을 성읍으로 만든 거예요. อิสากได้กลับมาขุดบ่อน้ำนี้อีกครั้งหนึ่งและจะเปลี่ยนจากบ่อน้ำกลายเป็นนครครับ 그래서 실제 이삭 아브라함보다도 더 큰 복을 받은 거예요. เพราะฉะนั้นอิสากจึงได้รับพระพรมากกว่าอับราฮัมครับ 여러분 우리 자녀된 분들 잘 기억해야 ท่าน 됩니다. ครับเหล่าลูกๆทั้งหลายต้องตั้งใจฟังนะครับ 내 삶을 두고 봤을 때 부모에 대한 효도가 뭐고 불효가 뭐냐? ชีวิตของเรากตัญญูพ่อแม่หรืออกตัญญูพ่อแม่ขึ้นอยู่กับอะไร 여러분 가장 큰 불효가 뭘까요? ทุกท่านคิดว่าอกตัญญูที่ใหญ่ที่สุดคืออะไรครับ 어떤 사람은 그렇게 บาง 얘기하겠죠. คนอาจจะพูดแบบนี้ว่า 부모보다 먼저 죽을 때 그게 불효다. ตอนที่ตายก่อนพ่อแม่อันนั้นแหละอกตัญญู 맞습니다. ใช่ครับ 자녀가 부모보다 먼저 죽는다. 그거 참 불효죠. จริงๆการที่ลูกเนี่ยเสียก่อนพ่อแม่ก็ถือว่าเป็นอกตัญญูเช่นกัน 근데 때로는 แต่ถ้าดูในมุมหนึ่งนะครับ 그게 또 나라를 위해서 어떤 좋은 일을 위해서 먼저 죽었다. 그건 결코 불효가 될 수 없지요. ถ้าเสียชีวิตเพื่อชาติเพื่อบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ อันนั้นเรียกว่าอกตัญญูไม่ได้ครับ 근데 보통 봤을 때 일반적으로 봤을 때 자식들이 부모에 대한 가장 큰 불효는 แต่อกตัญญูที่ใหญ่ที่สุดนะครับโดยทั่วไป 그의 인생이 부모보다 못한 거예요. คือชีวิตของเขาแย่กว่าพ่อแม่ครับ 자식이 부모보다 더 나았을 때 그 부모는 기뻐하는 거고 그 부모를 기쁘게 하는 그게 효도인 거예요. แล้วอะไรคือสิ่งที่พ่อแม่ยินดีมากที่สุด คือการที่ลูกได้ดีกว่าชีวิตของพวกเขาครับ และการที่พ่อแม่ยินดีกับสิ่งนี้นั่นแหละกตัญญู 근데 자식의 삶이 부모의 믿음보다 적고 แต่กลับกันชีวิตของลูกมีความเชื่อน้อยกว่าพ่อแม่ 부모의 삶보다 못한다? และการดำเนินชีวิตแย่กว่าพ่อแม่ 그게 가장 큰 불효라는 นั่นแห 거예요. ละครับอกตัญญูที่ใหญ่ที่สุด 우리는 그 효도가 뭐고 불효가 뭔지를 잘 이해해야 ขอ 됩니다. ให้เราเข้าใจในเรื่องนี้อย่างชัดเจนครับ 그래서 이 말씀을 정리해 보면요. งั้นวันนี้เราจะสรุปในพระวจนะในวันนี้ครับ 오늘 이 이삭의 복은 어떤 복이냐? 하나님의 말씀의 พระ 복이에요. พรของอิสากนั้นเป็นพระพรแบบไหน เป็นพระพรที่พระเจ้าทรงตรัสครับ หรือพระวจนะคำของพระเจ้า 그 말씀의 복은 간단하게 세 가지입니다. และพระพรแห่งพระวจนะพูดง่ายๆ3อย่างนี้ครับ 첫째가 뭐냐? อย่างแรกคืออะไร 하나님이 함께 하시겠다는 พระเจ้าบอ 거예요. กว่าเราจะอยู่กับเจ้า 언제 함께 하시느냐? แล้วอยู่กับเราตอนไหนครับ 여러분 보통 때는 하나님이 나와 함께 하시는 걸 잘 ทุก 모르잖아요. ท่านครับเวลาทั่วไปเรามักจะไม่ค่อยรู้สึกถึงการที่พระเจ้าอยู่ร่วมกับเราครับ 우리는 생각 안 하고 เรา 잊어버리잖아요. มักจะไม่นึกถึงแล้วก็ลืมด้วย 근데 문제와 사건과 위기 앞에서 우리는 하나님이 우리와 함께 하시는 것을 배우는 거고 깨닫는 거예요. แต่เราตระหนักและเรียนรู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราตอนที่เราอยู่ในปัญหาอยู่ต่อเหตุการณ์และอยู่ในวิกฤตครับ 여러분 우리가 하나님이 함께하는 방법이 뭐지요? ทุกท่านครับวิธีการที่พระเจ้าอยู่ร่วมกับเราคืออะไร 우리는 ครับ 절대 하나님과 함께 할 수가 없어요. เราเป็นตัวตนที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกับพระเจ้าได้เด็ดขาดนะครับ 하나님이 우리와 함께 해주셔야 돼요. พระเจ้าต้องอยู่ร่วมกับเราต่างหาก 그 방법이 그리스도라 그랬어요. แล้ววิธีการนั้นคือพระคริสต์ครับ 여러분 근데 그 그리스도가 그리스도 되기 위한 조건이 แต่ 뭐지요? ทุกท่านครับเงื่อนไขที่พระคริสต์จะทรงเป็นพระคริสต์คืออะไรครับ 십자가와 부활입니다. คือไม้กางเขนและการฟื้นคืนพระชนครับ 여러분 예수님의 존재를 조금 책이라도 보고 공부한 사람은 다 인정해요. ทุกท่านครับตัวตนของพระเยซูนะครับคนที่อ่านสักนิดหนึ่งเรียนสักนิดหนึ่งเขายอมรับหมดครับว่าพระองค์มีตัวตน 그 예수님의 존재와 함께 십자가에서 죽으신 거 전부 다 사람들이 인정해요. แล้วผู้คนส่วนใหญ่แทบจะทั้งหมดยอมรับถึงการที่พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนด้วย 부분적으로 인정이 안 되는 게 뭐냐? แต่สิ่งที่เขายอมรับไม่ได้คืออะไรรู้ไหมครับ
그 십자가의 죽음이 나를 위한 죽음이다. 나를 구원하기 위한 죽음이다. 그게 안 믿어지는 สิ่ง 거지. ที่เขาเชื่อไม่ได้คือ พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแทนเราเพื่อให้ความรอดแก่เราเขายอมรับตรงนี้ไม่ได้ 예수님의 십자가의 죽음은요. แต่การตายบนไม้กางเขนของพระเยซูนะครับ 유대인들, 바리새인들 다 믿어요. คนยิวและฟาริสีเขาเชื่อหมดครับ 당연하죠. เพราะมันเป็นเรื่องที่แน่นอนมาก 그들이 죽였으니까 당연히 믿지요. เพราะเขาเป็นคนตึงพระเยซูเอง 그 사실을 조금이라도 공부해 본 사람들은 다 인정하고 믿는 แล้ว 거예요. คนที่เรียนรู้มาสักนิดหนึ่งเขาจะยอมรับในการที่พระองค์ทรงตึงและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนครับ 근데 문제는 แต่ 뭡니까? ปัญหามันอยู่ตรงไหนครับ 그 십자가에서 죽으시고 부활한 사실을 ความจริงที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตาย 인정하지 않고 믿지 않는 거예요. ไม่ยอมรับและไม่เชื่อครับ 여러분 부활한 걸 믿는다고 치면 ทุกท่านครับถ้าเราบอกว่าเชื่อในการฟื้นคืนพระชนม์ 부활이 사실이라면 และถ้ามันคือความจริง 믿어야 되는 거 เรา 아닙니까? ก็ต้องเชื่อถูกไหมครับ 안 믿으면 안 되는 มัน 거잖아요. เป็นสิ่งที่ไม่เชื่อไม่ได้ด้วยซ้ำ 그 부활을 믿는다는 건 부활한 사실과 함께 그 부활을 따라서 우리도 부활한다는 사실을 믿는 เพราะการที่เรา 거잖아요. เชื่อในการฟื้นคืนพระชนม์คือ ในเวลาเดียวกันที่เราเชื่อว่าพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนม์มาแทน เพื่อเราจะกลับมามีชีวิตเหมือนกับพระองค์ 그래서 여러분 기독교의 신앙은 เพราะฉะนั้นความเชื่อของคริสเตียนครับ 부활 จึงเป็นความ 신앙이에요. เชื่อของการฟื้นคืนพระชนม์ครับ 어느 종교에서 부활을 얘기합니까? มีศาสนาไหนพูดถึงเรื่องนี้บ้าง 소생에 대해서 이야기해요. 소생. เขาพูดถึงการที่เกิดมาและมีชีวิต 그거 뭐냐? 죽었다가 다시 살아나긴 했는데 다시 죽는 แล้ว 거예요. มันเป็นการกลับมามีชีวิตแบบไหน กลับมามีชีวิตแล้วเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องตาย 근데 부활은 죽었다 살아나서 죽지 않고 영원히 사는 게 แต่การ 부활이에요. ฟื้นคืนพระชนม์คือตายและกลับมามีชีวิตและจะไม่ตายอีกเป็นนิรันดร์ 하나님이 누구와 함께 하시느냐? พระเจ้าอยู่ร่วมกับใคร 조건이 뭐냐? เงื่อนไขอย่างเดียวครับ 부활을 믿는 자예요. ผู้ที่เชื่อในการฟื้นคืนพระชนม์ครับ 여러분 한국 사람이 대통령과 함께 하고 태국 사람이 왕과 함께 하려면 조건이 있고 자격이 있어야 될 거 ทุก 아니에요. ท่านครับถ้าพูดตรงๆนะครับการที่คนเกาหลีจะอยู่ร่วมกับประธานาธิบดีเกาหลี หรือคนไทยจะอยู่ร่วมกับพระมหากษัตริย์เนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขมันต้องมีคุณสมบัติถูกไหมครับ 아무나 대통령과 함께 하고 아무나 왕과 함께 할 수 있습니까? จะไปอยู่กับใครก็ได้หรือเปล่าครับ 그 함께 할 수 있는 조건이 있고 자격이 있고 ต้อง 수준이 ต้อง 있겠죠. มีเงื่อนไขคุณสมบัติและระดับ 근데 하나님과 함께 할 수 있는 조건, 자격, 수준이 뭐냐? งั้นอะไรคือเงื่อนไขคุณสมบัติและระดับที่จะอยู่ร่วมกับพระเจ้าแล้วครับ 부활을 신앙을 가진 คือการ 자예요. ที่มีความเชื่อในการฟื้นคืนพระชนม์ครับ 그 부활 신앙을 가진 자는 예수님이 우리를 위해서 나를 위해서 십자가에서 죽으신 사실. และผู้ที่เชื่อในการฟื้นคืนพระชนม์นั้นคือเขาเชื่อในความจริงที่ว่าพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเรา 그분은 하나님인데 이 땅에 육신을 갖고 오셨다는 사실. พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแต่ทรงมาในร่างของมนุษย์ 그 사실이 믿어지는 겁니다. และเชื่อในความจริงในเรื่องนี้ได้ 여러분이요. ทุกท่านครับ 우리가 왜 그 부활을 믿어야 되느냐? ทำไมเราต้องเชื่อในการฟื้นคืนพระชน 그 ม์ครับ 부활을 믿는 그 순간부터 เพราะในเวลานั้นที่เราเชื่อในการฟื้นคืนพระชนม์นะครับ 우리에게 문제가 있다면 그 문제는 문제가 아닌 ถ้า 거예요. เรามีปัญหานั้นจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป 우리에게 사건이 생겼다 사건이 아닌 거고 ถ้าเรามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเหตุการณ์นั้นจะไม่ใช่เหตุการณ์อีกต่อไป 위기가 있다면 그게 위기가 아닌 แล้ววิ 거예요. กฤตจะไม่เป็นวิกฤตอีกต่อไป 여러분 예수님이 죽으셨을 때요. ทุกท่านครับในตอนที่พระเยซูสิ้นพระชน 그리고 ม์นะครับ 부활하셨을 때요. ในตอนที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว 제자들 앞에 나타나셨어요. พระองค์ทรงสำแดงตัวพระองค์ต่อหน้าสาวกครับ 요한복음 20장 19절에서부터 29절에 보면요. ถ้าเราดูในยอห์นบทที่ 20 นะครับ ข้อ 19 จนถึง 29 제자들 앞에 나타나셔가지고 너희들에게 평안이 있을지어다 하시고 보여주신 게 뭐냐? 손과 옆구리의 상처를 보여주신 거예요. ว่าหลังจากที่พระองค์ทรงสำแดงตัวพระองค์เองและตรัสว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย หลังจากนั้นมีสิ่งที่พระองค์ทรงเปิดเผยให้สาวกได้เห็นครับ 그 제자들이 그 부활의 소식과 함께 그 부활의 사실을 확인하고 기뻐했지요. แล้วเหล่าสาวกก็ยืนยันในการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์และยินดีร่วมกับพระองค์ 근데 그때 제자 도마는 그 자리에 없었어요. แต่โทมัสไม่ได้อยู่ที่นั่นครับ 근데 그 도마는 그래서 의심을 และ 했어요. โทมัสก็เลยสงสัย 나는 내 눈으로 보지 않는 한 그 ว่าถ้าเราไม่เห็นด้วยตาเรา 사실을 믿을 수가 없다. เราไม่สามารถเชื่อได้ 그랬더니 어느 날 예수님께서 다시 그 도마가 다른 제자들과 함께 있을 때 오신 거예요. แล้ววันหนึ่งเมื่อโทมัสอยู่กับสาวกคนอื่นๆครับพระเยซูทรงปรากฏตัวให้โทมัสเห็น 그리고 도마한테 확인을 시켜주신 거예요. แล้วให้โทมัสยืนยันด้วยมือของเขา
그래서 도마가 의심이 풀린 거예요. เขาก็เลยเลิกสงสัยครับ 그래서 도마가 고백을 한 거예요. และโทมัสก็สารภาพครับ 예수님이 나의 주님이십니다. ว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา 그때 예수님이 하신 말씀이에요. แล้วพระเยซูตรัสแบบนี้ครับ 너는 보고 믿느냐? ว่าเจ้าเชื่อเพราะเจ้าเห็นเหรอ 보지 않고 믿는 자가 복이 있다. แต่ผู้ที่เชื่อโดยไม่เห็นนั้นเป็นสุข 저와 여러분들은 못 봤잖아요. เราไม่เห็นถูกไหมครับ 근데 감사하게도 은혜 가운데 지금 그 사실을 믿잖아요. แต่สิ่งที่น่าขอบพระคุณคือเราเชื่อในความจริงในเรื่องนี้ทั้งที่เราไม่เห็น 다른 게 아니라 그게 복이고 เนี่ยแหละครับพระพร 그 복은 작은 복이 และพระพร 아니에요. นี้ไม่ใช่พระพรเล็กๆครับ 하나님이 주신 복이고 하나님이 인정하시는 เป็นพระ 복이에요. พรที่พระเจ้ามอบให้และเป็นพระพรที่พระเจ้ายอมรับครับ 그럴 때요 내가 고통 가운데 있다? และแต่ถ้าท่ามกลางความจริงในเรื่องราวเหล่านี้ที่เราเชื่อเราอยู่ในความเจ็บปวด 여러분 그건 고통이 아니에요. สิ่งนั้นเรียกว่าความเจ็บปวดไม่ได้ 하나님이 지금 우리를 준비시키는 นั่นหมายความ 거예요. พระเจ้ากำลังเตรียมเราอยู่ 부활을 안 믿는 가운데 고통 가운데 있다 그건 고통이에요. ถ้าเจ็บปวดโดยที่เราไม่เชื่อในการฟื้นคืนพระชนใช่ครับมันคือความเจ็บปวด 근데 부활을 믿는데 지금 고통 가운데 있다? แต่เราเชื่อในการฟื้นคืนพระชนแต่เราอยู่ท่ามกลางความเจ็บปวด 그 하나님이 지금 준비시키는 거예요. นั่นหมายความว่าพระเจ้ากำลังเตรียมเราอยู่ครับ 부활을 안 믿는데 지금 너무 힘들고 지치고 이제 정말 삶을 포기하고 싶다? ไม่เชื่อในการฟื้นคืนพระชนอยากตายอยากจะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างมันสิ้นหวัง 근데 부활을 믿는다면요? แต่กลับกันถ้าเชื่อในการฟื้นคืนพระชนนะครับ 하나님으로부터 잊혀지는 것이 아니라 하나님이 숨겨놓으신 นั่ 거예요. นหมายความว่าพระเจ้าไม่ได้ลืมเราครับแต่พระเจ้าซ่อนเราอยู่ 이제 더 이상 나는 가망이 없을 것 같아가지고 เราอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้มันสิ้นหวัง 더 이상 소망도 없는 절망 가운데 깊이 빠져 있다. จมอยู่ในความสิ้นหวังที่มองไม่เห็นแม้กระทั่งความหวัง 나 자신을 그냥 다 내려놓고 싶다. อยากจะปล่อยวางทุกสิ่ง 그런 상황이 있다면요. ถ้าอยู่ในสภาพการแบบนั้นนะครับ 근데 그 가운데 그 부활이 있다면 แต่ถ้าท่ามกลางความจริงในเรื่องนี้เรามีการฟื้นคืนพระชน 하나님은 나를 완전히 뒤집어서 새로 창조하시는 นั่น 거예요. หมายความว่าพระเจ้าจะทรงพลิกทุกสิ่งทุกอย่างของเราและสร้างใหม่ครับ 그러니까 문제, 사건, 위기가 เพราะฉะนั้นปัญหาเหตุการณ์และวิกฤต 똑같은 문제, 똑같은 사건, 똑같은 위기일지라도 ถึงแม้ว่าจะเป็นปัญหาเดียวกันเหตุการณ์เดียวกันและวิกฤตเดียวกันก็ตาม 내가 부활신앙 안에 있느냐 부활신앙 바깥에 있느냐는 완전히 다른 เรา 거예요. อยู่ในความเชื่อในการฟื้นคืนพระชนหรืออยู่นอก 그래서 ผลลัพธ์จะแตกต่างกัน 하나님의 말씀의 복이 뭐냐? 함께 하시겠다는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นพระพรแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าคืออะไรคือการที่พระเจ้าจะทรงอยู่ร่วมกับเราครับ 두 번째 함께 하시면서 그러면 어떻게 하시겠다는 แล้ว 거냐? ในอย่างที่สองครับพระองค์บอกว่าพระองค์จะทรงอยู่ร่วมกับเรา และพระองค์จะทรงทำอะไร 약속대로 하시겠다는 พระองค์จะ 거예요. ทำตามพระสัญญาของพระองค์ครับ 아브라함을 불러서 말씀하셨잖아요. พระองค์ทรงเรียกอับราฮัมและตรัสแบบนี้ 너를 저주하는 자 저주하겠고 ใครที่สาปแช่งเจ้าเราจะสาปแช่งเขา 너를 축복하는 자 복 ใคร 주겠다. ที่อวยพรเจ้าเราจะอวยพรเขา 실제 그게 아브라함과 이삭과 야곱과 요셉에게 다 이루어졌잖아요. แล้วสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของอับราฮัมอิสากยาโคบและโยเซฟครับ 그 복은 모든 사람에게 적용되는 และพ 거예요. ระพรนี้โดนทุกคนครับ 아브라함에게는 바로왕, สำหรับอับราฮัมฟาโรห์เป็นแบบนั้น 이삭에게는 아비멜렉 왕. แกอิสากก็เป็นกษัตริย์อาบิเมเลกครับ 그건 이름이 아니라 바로왕의 호칭이 애굽 왕의 호칭이 바로고 바벨론의 블레셋의 호칭이 블레셋 왕의 호칭이 아비멜렉인 เหมือน 거예요. กับที่เคยพูดไปนะครับกษัตริย์ฟาโรห์หรืออาบิเมเลกเนี่ยเป็นการบ่งบอกถึงตำแหน่งของกษัตริย์ของอียิปต์และของฟิลิสเตียครับ 근데 그 두 사람만 그랬습니까? แต่มีแค่สองคนเหรอครับที่ได้รับพระพรนี้ 세 번째가 후대를 너희 후대에게 복을 주겠다는 거예요. อย่างที่สามครับพระองค์ทรงบอกว่าเราจะมอบพระพรแก่เชื้อสายของเจ้า 그 아브라함을 통해서 아브라함의 후대인 이삭에게 복을 주고 โดยผ่านอับราฮัมเชื้อสายของอับราฮัมที่เป็นอิสากก็ได้รับพระพร 이삭의 후대인 야곱과 요셉에게 복을 줬잖아요. โดยผ่านลูกหลานของอิสากที่เป็นยาโคบและโยเซฟก็ได้รับพระพร 이 네 족장의 축복의 특징이 뭡니까? สี่หัวหน้าเผ่านี้อะไรคือพระพรร่วมกันครับ 이 네 사람들을 통해서 왕을 움직였다는 ทั้ง 사실이에요. สี่คนนี้ขับเคลื่อนกษัตริย์ทุกคนครับ 왕조차 이 사람들한테 แม้กระทั่งกษัตริย์ 이 사람들의 힘을 필요로 했다는 ก็ยัง 거예요. จำเป็นกำลังของคนเหล่านี้ 그래서 여러분 이삭이 받은 복이 เพ 뭡니까? ราะฉะนั้นทุกท่านครับพระพรที่อิสากได้รับคืออะไรครับ 첫째는 아버지 아브라함으로부터 물려받은 อย่าง 복이에요. แรกคือพระพรที่ได้รับจากบิดาของตนอย่างอับราฮัมครับ 근데 그 복을 포함해서 더 큰 복이 แต่ 뭐냐? พระพรที่ใหญ่กว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ 당연히 하나님으로부터 받은 แน่ 복이죠. นอนว่าได้รับมาจากพระเจ้า
근데 하나님으로부터 받은 복인데 어떤 복이냐? แต่เป็นพระพรที่ได้รับจากพระเจ้าแต่เป็นพระพรแบบไหน 죽었다 살아난 복입니다. คือตายและกลับมามีชีวิตครับ 여러분 이삭은 아브라함에 의해서 죽었던 거예요. ท่านครับอิสากจริง ๆ แล้วตายเพราะอับราฮัมครับ 아브라함이 하나님 앞에 쇼를 한 겁니까? อับราฮัมกำลังจัดการแสดงต่อหน้าพระเจ้าเหรอครับ 아브라함이 하나님 앞에서 장난한 หรือ 거예요? ว่าอับราฮัมเล่นตลกกับพระเจ้าเหรอครับ 아니요. ไม่ครับ 하나님은 아실 거 아니에요. พระเจ้าทรงทราบ 전능하신 하나님은 그 아브라함의 상태를 พระ 아시잖아요. เจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงรู้ถึงสภาพของอับราฮัม 아브라함은 이삭을 죽였어요. อับราฮัมฆ่าอิสากไปแล้วครับ 하나님이 살리신 거예요. แต่พระเจ้ากลับให้อิสากมีชีวิตต่าง 그래서 หาก 이삭의 복은 어떤 복이냐? 어, 잘- 죽었다 살아난 복이. พระพรของอิสากคืออะไรคือพระพรที่ตายและกลับมามีชีวิตครับ 저와 여러분들이 어떻게 하면 이삭의 복을 받을 수 있느냐? เราจะได้รับพระพรของอิสากได้ยังไงครับ 죽었다 살아나는 거예요. ตายและกลับมามีชีวิตครับ 날마다 죽었다 살아날 때 ในวันในเมื่อเราตายทุกวันและกลับมามีชีวิตทุกวัน 이삭에게 임했던 그 복이 พระพรที่เกิดขึ้นกับอิสอักนั้น 우리에게 임하는 จะเป็นพ 거예요. ระพรของเราครับ 그 복을 하나님이 예비하시고 แล้วพระเจ้าทรงเตรียมพรนี้ไว้ 우리에게 이삭의 복의 말씀을 주신 거예요. และทรงให้พระวจนะในวันนี้แก่เรา 우리가요 이 땅에서만큼은 어쩔 수가 없어요. ทุกท่านครับในตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกนะครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ 이 땅에서만큼은 우리가 선택을 해야 돼요. ในแผ่นดินโลกนี้เราต้องเลือกครับ 여러분 천국에 가면 없는 것이 ทุก 있어요. ท่านครับเมื่อเราไปแผ่นดินสวรรค์นะครับมีสิ่งที่ไม่มีอยู่ในนั้น 제가 얘기했죠. 선택이 เหมื 없다고. อนกับที่พูดไปว่ามันไม่มีตัวเลือก 이 땅에서는 태어나는 순간부터 แต่ 선택이지만 ว่าแผ่นดินโลกเนี่ยเกิดมาปุ๊บต้องเลือกเลยตลอด 선택받고 선택해야 되는 인생이지만 ต้องเป็นชีวิตที่ถูกเลือกและเลือกคนอื่น 천국에는 그 선택이 없어요. แต่ในแผ่นดินสวรรค์ไม่มีเลือกครับ 근데 그 천국 가기 전에 이 땅에서는 แต่ว่าก่อนจะไปแผ่นดินสวรรค์ในแผ่นดินโลกนี้ 선택을 해야 돼요. เราต้องเลือกครับ 그래서 선택만 없는 것이 아니라 천국은 뭐가 또 없느냐? และแผ่นดินสวรรค์ไม่มีอีกอย่างหนึ่งครับ 천국엔 아라비아 숫자가 없어요. ในแผ่นดินสวรรค์ไม่มีตัวเลขครับเลข 아라비, อาราบิก 아라비아 숫자가 뭐죠? เลขอาราบิกพูดถึงอะไรครับ 제가 전에 말씀드렸더니 세상은 숫자 เหมือน 노름이라고. กับที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่า โลกใบนี้เป็นการละเล่นของตัวเลข 저와 여러분들은 늘 뭐에 속느냐? 숫자에 แล้ว 속아요. เราโดนหลอกด้วยอะไรครับ โดนหลอกด้วยตัวเลข 학교 점수 숫자에 속고 คะแนนเกรด 집을 사도 집 평수에 속고 평수 숫자에 속고 ซื้อบ้านก็โดนหลอกโดยผ่านตารางวาตารางเมตร 저희 목사들의 수준은 늘 어디에 속느냐? และระดับของเซวิบาลโดนหลอกด้วยอะไรรู้ไหมครับ 교인 수에 속아요. จำนวนสมาชิก 마치 교인 수가 많으면 굉장히 능력 있는 것 같이 보이고 ว่าดูเหมือนว่าพอมีสมาชิกเยอะจำนวนเยอะก็จะมีกำลัง 교인 수가 적으면 굉장히 능력이 없는 것처럼 พ 보이고 อจำนวนสมาชิกน้อยก็ดูเหมือนไร้กำลัง 세상은 뭐죠? 연봉 따지잖아요. แล้ว 연봉. โลกล่ะครับ โลกดูที่อะไรรายได้ครับ 세상은 숫자예요. โลกเป็นแบบนั้น 그 숫자 없는 곳이 ใน 천국이에요. ที่ที่ไม่มีตัวเลขคือแผ่นดินสวรรค์ครับ 선택 없는 곳이 ที่ 천국이에요. ที่ไม่มีตัวเลือกหรือไม่ต้องเลือกคือแผ่นดินสวรร 그 ค์ 또 하나 없는데 천국에 뭐가 และ 없느냐? อีกอย่างหนึ่งครับที่แผ่นดินสวรรค์ไม่มีคืออะไรทราบไหมครับ 성이 없어요. นามสกุลครับ 여러분들이 천국 가시면 여러분들의 성은 다 놓고 가셔야 돼요. ถ้าไปแผ่นดินสวรรค์ขอให้เราวางนามสกุลเราไว้ที่โลกนี่แหละครับ 천국 가면 우린 전부 형제 자매예요. เพราะถ้าเราไปแผ่นดินสวรรค์ปุ๊บเราจะเป็นพี่น้องกันทั้งหมด 그래서 여러분 성경에 나오는 사람들의 특징이 뭐죠? นั่นจะเป็นเหตุผลที่คนบุคคลในพระคัมภีร์มีเอกลักษณ์อยู่ครับ 처음부터 이 사람들은 성이 없어요. ตั้งแต่แรกพวกเขาไม่มีนามสกุลครับ 그 사람들은 천국에 예비된 사람들이기 때문에 그래요. เพราะเขาเป็นผู้ที่ถูกเตรียมไว้เพื่อแผ่นดินสวรรค์ก็เลยไม่มีนามสกุลค 그래서 รับ 천국에는 당연한 복, 완전한 복이 있어요. เพราะฉะนั้นพระพรในแผ่นดินสวรรค์มันเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วครับ 그래서 우리가 천국이 소망인 거예요. เราจึงมีความหวังเป็นแผ่นดินสวรรค์ครับ 근데 그 소망 이전에 우리 이 땅에서의 복은 어떤 แต่ 복이냐? ก่อนที่จะเป็นความหวังนั้นพระพรในแผ่นดินโลกของเราคืออะไร 이삭의 복이 최고의 복인 거예요. พระพรของอิสาคือพระพรที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เราได้รับครับ 그 방법은 하나. วิธีการอย่างเดียว 죽었다 살아나는 거. ตายแล้วกลับมามีชีวิต 그래서 우리가 살아날 수 있기 때문에 죽을 수 있는 거예요. และเพราะเราสามารถกลับมามีชีวิตได้ เราจึงสามารถตายได้ในวันนี้ครับ 하나님이 우리를 위해서 한 주간 준비하신 그 복을 현장 가운데서 마음껏 누리는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도 이름으로 ขอ 축복합니다. อวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์นะครับที่ตลอดทั้งหนึ่งสัปดาห์นี้เราจะมีประสบการณ์กับพระพรที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ให้กับทุกนายในการดำเนินชีวิตของเรา 하나님 ขอบพระ 감사합니다. คุณพระเจ้า 이삭의 복을 가지고 함께해 주시니 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงมอบพระพรในอิสากและอยู่ร่วมกับเรา 그 약
이삭의 복이 약속이 되게 하시니 และขอบ 감사합니다. พระคุณพระองค์ที่ให้พระพรของอิสานั้นกลายเป็นพันธสัญญาของเรา 내가 받은 그 이삭의 복을 통하여 우리 후대들에게까지 전달되어지게 하여 โดยผ่าน 주옵소서. พระพรของอิสานี้จะถูกส่งต่อไปสู่รุ่นหลังของเราด้วย 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.